กันที่9มัตสีมี90พระคาถายังปณรัญญามหาปัทวิงกุณาเทตวาพรามนัสสะปิยปุตเตสุทินเนสุยาวะพรหมโลกาเอกโกลาหะรังชาตังเตนาปิทินชิตะหัตถยาวิยะอิมะวันตะวาสิโนเทวตาโยเตสังพรามเณนะนิยมานานังตังวิราปังสุตตวามันตะยิงสุสเจมัทธิงสการัสเสวะอัสสมังอาคะมิสติติณบัดนี้อาตมภาพจะได้รับประทานวิสัชนาแสดงพระสัทธรรมเทศนาในเวสสันดรชาดกมัตสีกันที่9สืบอนุสนธิเทศนาต่อไปดำเนินเนื้อความตามกระแสวาระพระบาลีดังที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทเบื้องต้นนั้นแล้วว่ายังปณรัญญาเป็นอาทิดำเนินความว่าเมื่อพระเวสสันดรโพธิสัตว์เจ้าทรงบริจาคปิยบุตรมหาทานแก่พราหมณ์เท่าชูชกก็เกิดเหตุอัศจรรย์มหาปัทภีก็เกิดอาการไหวบรรลือลั่นแล้วเกิดโกลาหลเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตลอดถึงพรหมโลกเมื่อโกลาหลอันนั้นเกิดขึ้นแล้วหมู่เทพยดาเจ้าทั้งหลายตลอดจนชาวป่าหิมพานต์ต่างก็ได้สดับเสียงพิราบรำพันของพระกุมารกุมารีที่พราหมณ์นำไปก็มีความสงสารประหนึ่งว่าหฤทัยจะแตกทำลายจึงปรึกษากันว่าถ้าพระนางมัตสีเสด็จกลับมาสู่บรรณศาลาในเวลากลางวันเมื่อไม่ได้เห็นพระเจ้าลูกทั้งสองก็จะต้องรบกวนทูลถามต่อพระเวสสันดรครั้นได้ทรงทราบว่าพระเวสสันดรได้พระราชทานพระลูกยาทั้งสองให้แก่พราหมณ์ไปแล้วพระนางเธอก็จะต้องวิ่งติดตามไปด้วยความเสน่หาอันแรงกล้าแล้วก็จะเสวยทุกขเวทนาอันใหญ่หลวงจำเราทั้งปวงจะคิดหาอุบายขัดขวางกั้นกลางอย่าให้พระนางเธอเสด็จมาได้แต่ในเวลาวันครั้นปรึกษากันอย่างนี้แล้วจึงพร้อมกันมอบหน้าที่ให้เทพบุตร3 องค์โดยบอกว่าท่านทั้ง3จงจำแรงเพศเป็นราชสีห์องค์หนึ่งเป็นเสือโคร่งองค์หนึ่งเป็นเสือเหลืององค์หนึ่งแล้วพากันไปขัดขวางกั้นกลางหนทางที่พระนางเธอจะเสด็จมาถึงแม้พระนางจะอ้อนวอนสักเพียงไรก็อย่าอนุญาตให้มาได้จนกว่าพระอาทิตย์จะอัสดงคตจึงค่อยพากันละลดเลิกถอยหนีไปแล้วให้พระนางเธอเสด็จกลับด้วยการอาศัยรัศมีแห่งแสงจันทร์แต่ว่าท่านทั้ง3จงพากันป้องกันอย่าให้พระนางเธอเป็นอันตรายด้วยสัตว์ร้ายต่างๆได้เป็นอันขาดและให้พระนางเดินทางถึงบรรณศาลาด้วยความปลอดภัยด้วยเมื่อเทพบุตรทั้ง3รับเทวราชประกาศิษย์ของเหล่าเทพพยดาเจ้าทั้งหลายที่ประชุมอยู่ในสถานที่นั้นแล้วก็ได้ไปกระทำตามคำสั่งทุกประการฝ่ายพยาวมานมาศมัตสีพระนางเธอมีพระฤทัยไหวหวาดด้วยทรงคำนึงถึงว่าเมื่อคืนเราฝันร้ายจะต้องรีบหามูลพลาผลในป่าให้เรียบร้อยแล้วจะได้รีบกลับไปสู่บรรณศาลาแต่วันนี้ก็บังเกิดนิมิตผิดประหลาดต่างๆนานาเป็นต้นว่าเสียมที่พระนางถืออยู่ก็หลุดจากพระหัตถ์ของพระนางลงสู่พื้นดินไม้คานและกระเช้าก็พลัดตกลงจากพระอังสาทั้งพระเนตรเบื้องขวาก็เขม่นอยู่ริกๆต้นไม้ที่พระนางเคยผลิผลก็เผอิญไม่แลเห็นท้องฟ้าอากาศก็เป็นประหนึ่งว่ามืดมิดไปทั่วทุกทิศพระนางเธอก็ทรงหลาดจิตว่าเหตุไรหนอจึงเป็นเช่นนี้ไม่เคยมีมาก่อนชรอยจะมีเหตุอันใดอันหนึ่งแก่ตัวเราหรือไม่ก็มีแก่พระเจ้าลูกทั้งสองมิฉะนั้นก็จะมีแก่พระสวามีเวสสันดรอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่ครั้นทรงคำนึงอย่างนี้แล้วจึงบ่ายหน้าเสด็จกลับ
แต่ได้มาพบมฤคราชทั้งสามที่นอนขวางทางพระนางอยู่พอพระนางเสด็จมาถึงมฤคราชทั้งสามนั้นก็พร้อมกันลุกขึ้นยืนบิดตัวสกัดขัดขวางหนทางพระนางไว้พระนางจึงทรงพิไรรำพันว่าเวลานี้พระอาทิตย์ก็จวนจะตกต่ำอยู่แล้วอีกทั้งบรรณศาลาก็ยังอยู่ไกลพระเจ้าลูกทั้งสองกับพระสวามีคงจะคอยเสวยมูลพลาหารที่เราจะนำไปป่านนี้พระจอมไทยขัตติยาธิเบศรคงจะปลอบพระราชโอรสธิดาผู้หิวโหยอยู่ในบรรณศาลาตั้งหน้าทอดพระเนตรคอยเป็นแน่แท้พระลูกรักแก้วกันหาก็คงจะหิวพระฉันทาราเคยเสวยนมเคยเสวยน้ำในเวลาที่คนทั่วไปบริโภคอาหารเย็นเมื่อไม่ได้เสวยก็จะร้องไห้คร่ำครวญจนหลับไปหรือไม่อย่างนั้นพระเจ้าลูกทั้งสองก็คงจะต้องมาคอยตรงที่แม่จะมาเหมือนกับลูกโคอ่อนที่จะแง้แหวหาแม่โคนมหรือไม่อย่างนั้นพระลูกทั้งสองคงยืนคอยแม่อยู่แต่ในบรรณศาลาเหมือนกับหงส์ที่ตกอยู่ในเปลือกตมรอคอยให้แม่มาช่วยอันหนทางก็ยังอยู่อีกไกลทั้งเป็นหนทางน้อยเดินได้แต่เพียงผู้เดียวเราไม่อาจที่จะเลี้ยวลัดให้พ้นจากพญาสัตว์ทั้งสามนี้ได้เพราะข้างหนึ่งก็มีสระอีกข้างหนึ่งก็มีบึงเมื่อพระนางมัตสีไม่ทรงเห็นทางอื่นจึงคิดว่าเราจำเป็นจะต้องอ้อนวอนพญาสัตว์ทั้งสามนี้ให้หลีกทางให้กับเราครั้นทรงพระดำริดังนี้แล้วจึงปลดกระเช้าผลไม้ลงจากพระอังสาแล้วประคองอัญชลีขึ้นอ้อนวอนว่าข้าแต่พญามฤคราชผู้ทรงฤทธิร้อนขอท่านทั้งสามจงเห็นแก่คำอ้อนวอนของข้าพเจ้าผู้เป็นพระราชธิดาของมนุษย์ส่วนท่านทั้งสามก็เป็นราชบุตรของพญามฤคราชเหมือนกันข้าพเจ้ากับท่านทั้งสามชื่อว่าเป็นพี่น้องกันโดยทางธรรมข้าพเจ้าขอกราบไหว้ท่านทั้งสามท่านทั้งสามจงกรุณาหลีกหนทางให้แก่ข้าพเจ้าอันข้าพเจ้านี้เป็นอัครมเหสีของพระราชโอรสแห่งกรุงศรีพีซึ่งถูกขับจากประเทศมาบวชเป็นดาบสข้าพเจ้านี้มิได้หมิ่นประมาทพระสวามีจงรักภักดีต่อพระราชสวามีอยู่เสมอเป็นเนืองนิดขอท่านทั้งสามจงมีไมตรีจิตหลีกหนทางให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดช่วยให้ข้าพเจ้าได้กลับไปเห็นหน้าลูกรักทั้งสองสีคือชาลีและกันหาท่านทั้งสามก็จงพากันแสวงหาอาหารตามต้องการเถิดอีกประการหนึ่งลูกไม้หัวมันที่ข้าพเจ้าได้มานี้ก็มีอยู่มากข้าพเจ้าจะขอแบ่งให้กับท่านทั้งสามเสียกึ่งหนึ่งอีกกึ่งหนึ่งจะนำไปฝากพระลูกรักและผัวขวัญขอท่านทั้งสามจงช่วยเปิดหนทางให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดเมื่อพระนางมัตสีทรงพิไรรำพันอ้อนวอนอยู่อย่างนี้จนกระทั่งเวลาพระอาทิตย์อัสดงคตพญามฤคราชทั้งสามนั้นเมื่อได้ฟังพระวาจาอันอ่อนหวานบริสุทธิ์กอบด้วยความเอ็นดูจึงพากันละลดหลีกหนทางให้ในคืนวันนั้นเป็นวันเพ็ญมีพระจันทร์เด่นเต็มดวงพระนางเธอก็ได้เสด็จล่วงมันคามาจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งทางเดินจงกรมของพระเวสสันดรเมื่อไม่ได้ทรงพบเห็นพระเจ้าลูกทั้งสองในที่ที่เคยเห็นมาจึงตรัสว่าเราได้เคยเห็นพระเจ้าลูกน้อยทั้งสองขมุกขมอมไปด้วยฝุ่นพากันยืนคอยต้อนรับแม่อยู่ในที่นี้พอเห็นแม่มาถึงก็พากันวิ่งเข้ามารับเหมือนกับผู้ลวกเนื้อตัวน้อยๆเห็นแม่ก็ยกหูชูคอเข้าไปหาแม่ร่าเริงยินดีวิ่งเล่นอยู่รอบๆราวกับว่าจะกระทำหัวใจของแม่ให้ยินดีหายเหน็ดเหนื่อยเมื่อก่อนเคยเป็นเช่นนี้แต่วันนี้เหตุอะไรจึงกลับกลายเราไม่พบเห็นพระเจ้าลูกทั้งสองเหมือนอย่างเคยแม่นี้มีอุปมาเหมือนแม่แพะหรือแม่เนื้อที่ละลูกน้อยไปเที่ยวหากินหรือเหมือนกับตักสินที่ทิ้งลูกน้อยไปจากรังหรือเหมือนแม่ราชสีห์ที่ภาวะผวังเรื่องอาหารละลูกน้อยไว้ในสถานของตน
แล้วเที่ยวไปหากินฉะนั้นวันนี้แม่ไม่ได้เห็นแม้แต่รอยเท้าของเจ้าทั้งสองขมุกขมอมอยู่ด้วยฝุ่นและทรายพอเห็นแม่มาถึงก็พากันวิ่งรับรอบข้างมาวันนี้แม่รู้สึกอ้างว้างด้วยไม่เห็นหน้าเจ้าทั้งสองวันก่อนเจ้าทั้งสองเคยคอยต้อนรับแม่ผู้กลับมาจากป่าเคยชะแงะแลหาแม่เหมือนกับลูกแพะถูลูกเนื้อทรายอันมีความมุ่งหมายหาแม่ฉะนั้นแต่วันนี้แม่มิได้เห็นหน้าเจ้าทั้งสองเหมือนดังแต่ก่อนเห็นแต่ผลมะโตมสุกที่เจ้าทั้งสองเคยอุ้มเล่นมาตกกระเด็นอยู่ในที่นี้โอ้ลูกรักของแม่เอ๋ยเวลานี้ทันทั้งสองเต้าของแม่ที่ถูกลูกกันหาเคยได้ดูดดื่มมาแต่ก่อนก็เต็มประดุจว่าจะแตกใครเล่าเวลานี้จะมาค้นชายพกแม่เพื่อหาของเล่นและใครเล่าจะเข้ามาเหนี่ยวถันแม่เสวยนมผู้ว่าบรรณศาลาเมื่อก่อนปรากฏแก่เราเหมือนกับมีมหรสพคลึกคลื้นมาวันนี้ดูช่างเงียบเหงานี่กระไรเราได้ดูบรรณศาลาแล้วประหนึ่งว่าบรรณศาลาหมุนเวียนเหมือนกับแป้นของนายช่างหม้อโอ้ฉะไหนหนอบรรณศาลาจึงมาเป็นเช่นนี้ทั้งฝูงกาและสกุลชาติทั้งหลายก็มิได้ส่งเสียงขันเหมือนวันก่อนหรือว่าลูกในอุทธรของแม่ตายเสียแน่แล้วประการใดหรือว่ามีใครมานำเอาลูกของแม่ทั้งสองไปเสียที่อื่นลูกแม่จึงไม่เห็นปรากฏเหมือนกับในวันก่อนๆเมื่อพระนางเธอทรงพิราบรำพันอยู่ดังนี้แล้วก็เสด็จเข้าไปเฝ้าพระอดิศรสวามีเวสสันดรราชฤาษีทรงวางกระเช้าผลไม้ลงแล้วถวายบังคมเมื่อได้เห็นสมเด็จพระเวสสันดรราชฤาษีเสด็จประทับนั่งนิ่งอยู่มิได้ทรงพาทีทั้งมิได้เห็นพระชาลีและกันหาจึงกราบทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐเหตุไรพระองค์จึงทรงนิ่งอยู่เช่นนี้ทำให้หัวใจของหม่อมฉันมัตสีนี้หวาดหวั่นทั้งเมื่อเวลาจวนจะใกล้รุ่งวันนี้หม่อมฉันมัตสีก็ฝันประหลาดอยู่แล้วพระเจ้าข้าในเวลานี้ฝูงกาไพรและนกต่างๆก็มิได้ส่งเสียงขับร้องหรือพระเจ้าลูกทั้งสองพี่น้องตายเสียแล้วประการใดข้าแต่พระจอมนราไทยที่ราชเจ้ามีสัตว์ร้ายมาฆ่าพระเจ้าลูกทั้งสองไปเคี้ยวกินเสียแล้วหรือไฉนหรือว่าพระองค์ใช้พระเจ้าลูกทั้งสองให้เป็นทูตไปเฝ้าพระเจ้าสีทีหรือว่าพระเจ้าลูกทั้งสองเข้าไปบรรทมอยู่ในบรรณศาลาหรือว่าพระเจ้าลูกทั้งสองพากันออกไปเที่ยวเล่นในที่อื่นขอพระองค์จงตรัสบอกแก่กระหม่อมฉันด้วยเถิดแม้แต่พระเกศาและพระหัตถ์พระบาทของพระเจ้าลูกทั้งสองก็มิได้ปรากฏในคลองจักษุของหม่อมฉันหรือนกหัสดีลิงจะโฉบเฉี่ยวเอาพระเจ้าลูกทั้งสองของกระหม่อมฉันไปแล้วขอพระองค์จงตรัสบอกแก่กระหม่อมฉันด้วยเถิดพระเจ้าข้าถึงพระนางมัตสีจะอ้อนวอนอยู่สักเท่าไรพระโพธิสัตว์ก็มิได้ตรัสตอบพระนางมัตสีจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระเวสสันดรเจ้าเหตุใดพระองค์จึงไม่ตรัสกับหม่อมฉันความทุกข์ที่เกิดจากพระองค์ไม่ยอมตรัสแก่หม่อมฉันนี้เป็นความทุกข์อันใหญ่หลวงยิ่งกว่าความทุกข์ที่ถูกเนรเทศออกจากเมืองสีพียังมิหนำซ้ำความทุกข์ที่เกิดจากการไม่ได้เห็นหน้าพระลูกทั้งสองอีกขอพระองค์อย่าทรงทรมานกระหม่อมฉันให้ลำบากหัวใจเช่นนี้เลยหัวใจของหม่อมฉันในเวลานี้เหมือนกับถูกไฟจี้การที่พระองค์ทรงนิ่งอยู่อย่างนี้ทำให้กระหม่อมฉันลำบากหัวใจยิ่งนักการที่พระองค์ทรงทำอย่างนี้เหมือนกับคนที่ตกต้นไม้แล้วมีผู้มาตีซ้ำอีกหัวใจของหม่อมฉันเวลานี้รู้สึกชอกช้ำเหมือนกับถูกลูกศรหัวใจของกระหม่อมฉันในเวลานี้เร่าร้อนยิ่งนักในการที่ไม่ได้เห็นหน้าลูกรักทั้งสองกระหม่อมฉันขอกราบทูลให้ทรงทราบว่าถ้ากระหม่อมฉันไม่เห็นหน้าลูกในคืนนี้หรือพระองค์ไม่ตรัสกับหม่อมฉันในคืนนี้แล้วเช้าขึ้นพระองค์ก็อาจจะได้เห็นกระหม่อมฉันปราศจากชีวิตเสียแล้วในลำดับนั้นพระเวสสันดรโพธิสัตว์จึงทรงมีพระดำริว่า
จำเราจักห้ามความโศกของพระนางมัตสีด้วยการแสดงความหึงหวงจึงจะได้ผลครั้นทรงพระดำริแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนมัตสีผู้มีรูปร่างงามอันในป่าหิมพานต์นี้ย่อมมีนายพรานและดาบสหรือวิทยาธรท่องเที่ยวอยู่เป็นอันมากหากเจ้าไปทำอะไรในป่าก็ไม่มีใครจะรู้เห็นเจ้าออกป่าแต่เช้าเป็นอย่างไรจึงกลับมาจนมืดค่ำถึงเช่นนี้นี่แน่มัตสีธรรมดาหญิงที่ทิ้งลูกหนีไปในป่าเขาจะมีสามีหรือไม่ก็ตามเขาก็ไม่ทำเยี่ยงนี้ตัวเจ้าเหตุไรจึงทำเป็นไม่มีห่วงลูกห่วงสามีบ้างเลยที่ถูกเจ้าควรจะนึกถึงลูกบ้างแม้ไม่นึกถึงสามีก็ช่างเถิดแต่นี่สิเจ้าเข้าป่าแต่เช้าจนกระทั่งกลางคืนจึงกลับมายากที่เราจะเข้าใจได้ว่าเจ้าไปทำอะไรหรือเจ้าจะมีข้อแก้ไขอย่างไรก็จงว่ามาเมื่อพระนางมัตสีได้ทรงสดับพระวาจาอันเสียดแทงพระหฤทัยเช่นนี้จึงกราบทูลว่าพระองค์ไม่ได้ยินเสียงราชสีห์เสือโคร่งสัตว์สี่เท้าสองเท้าและนกอันบรรลือร้องในตอนเย็นนี้บ้างหรือนั่นแหละคืออันตรายที่ทำให้กระหม่อมฉันกลับมาแต่ยังวันไม่ได้อันที่จริงเสียงที่พระนางมัตสีพูดถึงนั้นก็คือเสียงของเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายมีช้างและราชสีห์เป็นต้นตลอดจนฝูงนกที่ส่งเสียงร้องกึกก้องในเวลาที่แผ่นดินไหวอันเกิดจากการที่พระเวสสันดรโพธิสัตว์เจ้าได้พระราชทานพระชาลีและตัณหาแก่พราหมณ์เฒ่าชูชกนั่นเองเมื่อพระนางมัตสีได้ตรัสถึงเสียงนั้นแล้วก็เล่าต่อไปว่าในเวลาที่กระหม่อมฉันไปแสวงหาลูกไม้หัวมันอยู่นั้นได้เกิดลางร้ายขึ้นหลายประการคือเสียมก็หลุดจากมือกระเช้าก็หลุดจากบ่าและในป่านั้นกระหม่อมฉันก็รู้สึกหวาดกลัวจนตัวสั่นขวัญหายได้ไหว้วอนเทพยดาเจ้าทั้งหลายให้ช่วยคุ้มครองพระองค์กับพระเจ้าลูกที่อยู่ข้างหลังว่าขอพระราชบุตรเวสสันดรของพวกเราจงอย่าถูกพวกราชสีห์เป็นต้นฆ่าขอลูกทั้งสองจงอย่าถูกพวกหมีเป็นต้นแตะต้องทำอันตรายเลยแล้วกระหม่อมฉันก็ได้นึกถึงความฝันร้ายในคืนนี้จึงตั้งใจว่าจะกลับมาให้เร็วในการนั้นตาของหม่อมฉันก็เขม่นอยู่ริกๆทั้งรู้สึกพร่าพราวแลเห็นต้นไม้แปลกไปกว่าแต่ก่อนคือต้นไม้ที่เคยผลิตผลก็แลเห็นเป็นไม่มีผลส่วนต้นไม้ที่ไม่มีผลก็กลับแลเห็นเป็นมีผลกระหม่อมฉันจึงเที่ยวหาผลไม้ได้โดยลำบากนักหนาพอแสวงหาได้แล้วก็รีบกลับมาครั้นมาถึงช่องเขาก็มีสัตว์ร้าย3 ตัวคือราชสีห์เสือโคร่งเสือเหลืองมานอนขวางทางกระหม่อมฉันอยู่กระหม่อมฉันไม่รู้ที่จะหลีกไปทางไหนได้แต่กราบไหว้อ้อนวอนต่อสัตว์ทั้ง3อยู่จนกระทั่งพบค่ำสัตว์ร้ายทั้ง3นั้นจึงหลีกทางให้กระหม่อมฉันจึงได้รีบเดินบ้างวิ่งบ้างกลับมาจนกระทั่งถึงบรรณสารานี้เหตุที่กระหม่อมฉันไปราช้ากลับมาถึงในเวลากลางคืนอยู่ดังนี้แหละพระเจ้าข้าส่วนพระเวสสันดรเมื่อพระนางมัตสีกราบทูลชี้แจงอย่างนี้แล้วก็มิได้ตรัสตอบแต่ประการใดทรงนิ่งอยู่จนตลอดราตรีฝ่ายพระนางมัตสีก็ได้แต่ทรงโศกีร่ำร้องปรับทุกข์ไปตามภาษาหญิงด้วยถ้อยคำต่างๆว่าตัวเราไม่เคยประมาทต่อพระราชสวามีเลยได้ตั้งใจปฏิบัติพระราชสวามีเป็นอย่างดีเหมือนศิษย์ที่ปฏิบัติต่ออาจารย์ได้เที่ยวแสวงหามูลพราหารในป่ามาเลี้ยงพระสวามีและพระลูกรักทั้งสองทุกวันมาโอ้พระลูกเอ๋ยนี่แน่ขมิ้นแม่บดไว้สำหรับใช้ในเวลาที่เจ้าทั้งสองอาบน้ำนี่ผลมะตูมสุกที่เจ้าทั้งสองเคยเล่นนี่ก็เง่าบัวสายบัวที่แม่หามาไว้นี่ก็รูปกระจับอันมีรสหวานเหมือนน้ำผึ้งถ้าแต่พระองค์ผู้เป็นที่พึ่งของกระหม่อมฉัน
ขอพระองค์ได้โปรดเรียกพระลูกรักทั้งสองมาเสวยลูกไม้หัวมันพร้อมหน้าพร้อมตากันเถิดขอพระองค์จงประทานดอกประทุมแก่พ่อชาลีประทานดอกโกมุตแก่แม่กันหาให้พระเจ้าลูกทั้งสองจะได้ประดับประดาแล้วขอนรำให้ทอดพระเนตรขอพระปิ่นปกเกศจงเรียกพระเจ้าลูกทั้งสองให้ตื่นจากบรรพมออกมาจากบรรณศาลาเถิดข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐกว่าพลโยธีเราทั้งสองก็ย่อมมีสุขทุกข์เสมอกันได้ถูกขับจากพระนครมาด้วยกันสมควรที่พระองค์จะทรงพระกรุณาแก่กระหม่อมฉันบ้างอย่าทรงให้กระหม่อมฉันลำบากใจนักเลยพระเจ้าข้าหรือว่าข้าพระองค์มัตสีมีบาปกรรมได้กระทำมาหรือได้เคยด่าว่าสมณพราหมณ์ผู้มีศีลว่าขอให้ท่านพัดพรากจากบุตรธิดาไว้ในปางก่อนหรืออย่างไรวันนี้หม่อมฉันจึงพัดพรากจากพระลูกรักทั้งสองเมื่อพระนางมัตสีไม่ได้รับคำตอบจากพระราชสาวามีอย่างนี้แล้วก็ถวายบังคมลาออกเที่ยวเสาะแสวงหาพระเจ้าลูกทั้งสองในที่ต่างๆท่ามกลางแสงจันทร์เมื่อพระนางเจ้าไปถึงต้นไม้ที่พระเจ้าลูกทั้งสองเคยเล่นอยู่แต่ก่อนมาพระนางก็ทรงปริเทวนารำพันเพ้อต่างๆนานาว่านี่ไม้ว่านี่ไม้ยางทรายนี่ไม้ขนุนไม้ไทรไม้มะขวิดที่พระลูกทั้งสองเคยมาเที่ยวเล่นแต่บัดนี้ก็ไม่ปรากฏมีลูกทั้งสองในสวนในสระน้ำที่เคยลงเล่นก็ไม่มีเคยทัดทรงบุพชาติต่างๆลงเชิงเขาก็ไม่เห็นมีพระนางมัตสีได้ทรงค่ำครวญจนกระทั่งพวกหมูเนื้อและนกได้ตกใจกลัวด้วยเสียงฝีพระบาทและเสียงร่ำร้องของพระนางเธอแล้วเมื่อพระนางได้ทอดพระเนตรเห็นของเล่นคือตุ๊กตารูปเนื้อทรายตัวเล็กๆรูปกระต่ายรูปนกเขารูปชะมดรูปผงรูปนกกระเรียนรูปนกยูงซึ่งพระลูกรักทั้งสองได้เคยเล่นมาในการก่อนพระนางก็ยิ่งทรงสะท้อนอาวรณ์คิดถึงซึ่งพระเจ้าลูกทั้งสองแล้วพระนางจึงวิ่งกลับไปที่บรรณศาลาแล้ววิ่งกลับออกมาจากบรรณศาลาอีกไปเที่ยวแสวงหาตามนานาสถานมีสระโบกขรณีเป็นต้นแล้วกลับมาทูลพระเวสสันดรโพธิสัตว์เจ้าอีกเมื่อทรงเห็นพระโพธิสัตว์เจ้าประทับนิ่งอยู่อีกเหมือนแต่ก่อนมีพระพักตร์อันเศร้าหมองจึงกราบทูลตัดพ้อว่าเมื่อก่อนพระองค์ทรงหักฟืนนำน้ำมาตั้งไว้แล้วก่อไฟในกระเบื้องถ่านเพลิงแต่วันนี้พระองค์ไม่ทำแม้อย่างเดียวมาทรงนั่งนิ่งอยู่เหมือนอ่อนแรงซบเซาอยู่เพราะเหตุใดข้าแต่พระเวสสันดรเจ้าผู้เป็นที่รักของเกล้ากระหม่อมฉันอย่างยิ่งไม่มีผู้ใดจะเป็นที่รักของกระหม่อมฉันยิ่งไปกว่าพระองค์เลยวันก่อนเวลากระหม่อมฉันกลับมาเห็นพระพักตร์ของพระองค์แล้วก็หายเหน็ดเหนื่อยทุกข์ร้อนแต่วันนี้กระหม่อมฉันยิ่งทุกข์ร้อนหนักขึ้นไปอีกกับการที่พระองค์ไม่ทรงจำนันจากับกระหม่อมฉันอีกทั้งไม่ได้เห็นหน้าของพระเจ้าลูกทั้งสองเมื่อพระนางมัตสีเห็นพระเวสสันดรเจ้าทรงนิ่งเฉยอยู่ก็ทรงเศร้าโศกเป็นกำลังดังประหนึ่งว่ามีลูกศรมาเสียบซวงมีพระกายสะทกสะท้านปานแม่ไก่ที่ถูกตีได้ถวายอัญชลีแล้วออกเที่ยวตามหาพระเจ้าลูกทั้งสองอีกเมื่อไม่ทรงพบเห็นในสถานที่ใดๆจึงกลับมาทูลอ้อนวอนถามพระเวสสันดรโดยกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพกระหม่อมฉันไม่พบร่องรอยคนที่นำลูกทั้งสองไปจะลอยลูกทั้งสองคงสิ้นพระชนชีพแล้วฝูงกาฝูงนกทั้งหลายก็ไม่มีอยู่ลูกทั้งสองของกระหม่อมฉันคงสิ้นชนชีพเสียแล้วเป็นแน่ฝ่ายพระโพธิสัตว์เจ้าก็ไม่ตรัสประการใดพระนางเธอได้เที่ยวแสวงหาพระเจ้าลูกทั้งสองวกไปเวียนมารอบขอบเขตพระบรรณศาลาอยู่ตลอดราตรีโดยไปในที่ต่างๆด้วยความรีบร้อนถ้าจะคลี่คลายหนทางที่ทรงเดินออกไปได้ถึง15 โยชน์คือ90 กิโลเมตรโดยประมาณพอสิ้นราตรีแล้วพระนางก็กลับไปเฝ้าพระโพธิสัตว์เจ้าอีกทรงร้องไห้รำพันด้วยประการต่างๆแล้วทรงยกย่างพระบาท
ว่าจะออกเที่ยวแสวงหาอีกแต่พอดีพระนางก็ได้สิ้นพระสติสมปดีล้มสลบลงที่พื้นพระสุธาต่อหน้าพระที่นั่งของพระเวสสันดรราชฤาษีเปรียบเสมือนต้นกล้วยถูกตัดโค่นลงฉะนั้นฝ่ายพระเวสสันดรราชฤาษีทรงตกพระทัยใจสั่นด้วยสำคัญว่าพระนางมัตสีสิ้นพระชนชีพแล้วความโศกที่ทวีกำลังจนกระทั่งมีพระกายสั่นสะท้านด้วยความโศกสันอันแรงกล้าออกพระโอษฐ์ว่าเจ้ามัตสีไม่ควรที่จะมาตายในสถานที่เช่นนี้เลยถ้าเจ้าตายอยู่ในกรุงศรีพีก็จะได้มีการถวายพระเพลิงเป็นการใหญ่ประชาชนและกษัตริย์ทั้งสองประเทศก็จะได้ถวายสักการะแก่พระศพของเจ้าครั้นออกพระโอษฐ์อย่างนี้แล้วจึงรีบเสด็จจากพระบรรณศาลาเพื่อจะทรงตรวจดูว่าพระนางสิ้นพระชนชีพแล้วจริงหรือเมื่อทรงวางพระหัตถ์เบื้องขวาลงที่พระสวงเห็นยังอุ่นอยู่จึงรีบไปหยิบเอาพระเต้าน้ำออกมาช้อนพระเศียรของพระนางขึ้นวางบนพระเพลาเทน้ำออกจากพระเต้าพรมตัวพระนางให้เปียกชุ่มแล้วทรงกวักน้ำลูบพระพักตร์และพระสวงของพระนางฝ่ายพระนางมัตสีก็ทรงได้สติสมปดีขึ้นมาแล้วเคลื่อนพระองค์ลงจากพระเพลาได้ถวายบังคมทูลถามว่าพระเจ้าลูกทั้งสองอยู่ที่ไหนพระเจ้าข้าก็แลนับแต่พระเวสสันดรได้ทรงบรรพชามาถึง7 เดือนแล้วยังไม่เคยแตะต้องพระกายของพระนางเลยเพิ่งได้มาแตะต้องในคราวนี้ด้วยความเศร้าโศกอันแรงกล้าเท่านั้นครั้นพระนางมัตสีทูลถามถึงพระลูกทั้งสองจึงตรัสตอบว่าดูก่อนมัตสีพระเจ้าลูกทั้งสองนั้นเราได้ให้แก่พราหมณ์ชราไปเสียแต่วานนี้แล้วขอเจ้าจงอย่าเศร้าโศกจงยินดีเมื่อเรายังมีชีพยั่งยืนอยู่ก็คงจะได้ประสบพบกันใหม่ตัวพี่นี้ไม่ย่อท้อยังพอใจในการบริจาคทานแม้แต่เลือดเนื้อหรือดวงหทัยถ้ามียาจกคนใดมาขอพี่ก็จะควักให้ไปเป็นทานเจ้าจงมีใจผ่องแผ้วอนุโมทนาต่อทานบารมีของเราเถิดพระนางมัตสีจึงกราบทูลว่าเหตุอะไรพระองค์จึงไม่ตรัสบอกกระหม่อมฉันเสียแต่ในเวลาคืนนี้เล่าพระเวสสันดรจึงตรัสตอบว่าดูก่อนมัตสีเพราะเราเห็นว่าถ้าหากเราจะบอกแต่เดิมทีก็กลัวเจ้าจะหัวใจแตกสลายด้วยความเสียใจเพราะฉะนั้นขอเจ้าจงอนุโมทนาในเวลานี้เถิดพระนางมัตสีจึงกราบทูลอนุโมทนาว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐกระหม่อมฉันขออนุโมทนาในปุตตทานอันประเสริฐล้ำเลิศของพระองค์ยากที่ใครจะบริจาคได้คงจะสำเร็จเป็นปัจจัยแก่พระสัมมาสัมโพธิญาณในอนาคตการเป็นแน่แท้ขอพระองค์จงทำพระหฤทัยให้ผ่องใสให้พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญทานบารมียิ่งขึ้นไปเมื่อชนทั้งหลายตกอยู่ในอำนาจของความตระหนี่เหนียวแน่นแต่พระองค์ผู้กระทำแว่นแคว้นสีพีให้เจริญได้ทรงพระราชทานซึ่งพระเจ้าลูกทั้งสองให้เป็นทานแก่พราหมณ์พฤกษาจารย์แล้วจัดว่าเป็นทานอันประเสริฐของพระองค์พระอัตถกถาจารย์ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าอันที่จริงพระนางมัตสีทรงอุ้มพระครรภ์10 เดือนแล้วจึงประสูติเมื่อประสูติพระราชโอรสพระราชธิดาแล้วก็ให้สงสนานให้ทรงดื่มให้เสวยวันละ2 ครั้งบ้าง3 ครั้งบ้างประคับประคองลูกน้อยทั้งสองนั้นให้บรรทมบนอกเมื่อครั้นได้ยินว่าพระโพธิสัตว์เวสสันดรได้พระราชทานพระลูกน้อยทั้งสองไปจึงทรงอนุโมทนาในส่วนบุญของพระองค์เองและอนุโมทนาในส่วนบุญของพระเวสสันดรจึงทรงตรัสว่าทานนี้จัดว่าเป็นทานอันประเสริฐของพระองค์เพราะบิดาจัดว่าเป็นเจ้าของลูกทั้งหลายลำดับนั้นพระเวสสันดรจึงตรัสให้พระนางมัตสีฟังถึงเหตุอัศจรรย์ทั้งปวงว่าการที่แผ่นดินไหวสายฟ้าแลบก
ฟ้าร้องผิดฤดูกาลภูเขาสถานเสียงสรรพสัตว์กู่ร้องกึกก้องโกลาหลนั้นก็เป็นเพราะเรามีจิตเลื่อมใสยินดีในการบริจาคปิยบุตรให้ไปเป็นทานนั่นเองพระคันธรจนาจารย์จึงสังวรรณนาการไว้ต่อไปว่าอัศจรรย์ต่างๆนั้นคือเทพพยดาเจ้าทั้งสองหมู่ที่สิงอยู่ในนารถบรรพตก็ได้อนุโมทนาต่อปุตตทานของพระเวสสันดรโพธิสัตว์เจ้าอยู่ที่ประตูวิมานแห่งตนมิใช่แต่เท่านั้นพระอินทร์พระพรหมท้าวประชาบดีพระจันทร์เทพบุตรพระยมท้าวเวสสุวรรณเทพพยดาเจ้าทั้งหลายเหล่าดาวดึงมีพระอินทร์เป็นหัวหน้าและเทพพยดาเจ้าทุกราศีก็มีใจยินดียกย่องอนุโมทนาต่อปุตตทานของพระเวสสันดรขึ้นพร้อมกันว่าข้าแต่พระเวสสันดรเจ้าทานที่พระองค์ทรงบำเพ็ญนี้เป็นทานอันอุดมเป็นทานอันประเสริฐอันพระองค์ทรงบำเพ็ญแล้วเป็นอย่างดีฝ่ายพระนางมัตสีผู้เป็นพระราชบุตรีผู้มียศก็เปล่งสุนทรพจน์อนุโมทนาต่อปุตตทานอันอุดมของพระเวสสันดรบรมราชสวามีก็มีณการบัดนี้อาตมภาพรับประทานวิสัชนาแสดงพระสัทธรรมเทศนาในเวสสันดรชาดกมัตสีกันที่9ก็เห็นภาพพอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วจะได้แสดงสักกะบัพกันที่10สืบต่อไป